การฝึกสติส่งผลกับความตายอย่างไรสวัสดีครับวันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาฟังธรรมะสำคัญเรื่องหนึ่งเรื่องที่ทุกคนรู้แต่ไม่ค่อยกล้าพูดและเป็นความจริงที่เราเลี่ยงไม่ได้เราทุกคนต้องตายแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่คิดถึงความตายอย่างมีสติจะไม่ใช่คนที่เศร้าหมองแต่เป็นผู้มีชีวิตที่ตื่นรู้อยู่เสมอเพราะความตายนั้นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เรารู้จักสติอย่างแท้จริงเหตุผลที่หนึ่งทำไมการระลึกถึงความตายจึงเป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสถึงมรณานุสติหรือการระลึกถึงความตายว่าเป็นหนึ่งในธรรมที่ช่วยให้จิตมีพลังมีความไม่ประมาทและเป็นพื้นฐานของการมีสัมมาสติเพราะเมื่อเราระลึกถึงความตายอย่างถูกต้องใจเราจะเปลี่ยนจากความฟุ้งซ่านความประมาทความยึดติดไปเป็นความรู้ตัวการเห็นความไม่เที่ยงการรู้ว่าทุกลมหายใจนั้นมีคุณค่าแค่รู้ว่าชีวิตไม่แน่นอนจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นทันทีนี่คือเหตุผลที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเจริญมรณสติเป็นกิจวัตรทุกวันไม่ใช่เพื่อเศร้าแต่เพื่อตื่นเหตุผลที่สองสติที่มั่นคงส่งผลต่อความตายอย่างไร 1. ทำให้เราไม่ตายแบบหลงงงงวยตอนใกล้ตายจิตจะอ่อนไหวที่สุดความกลัวความฟุ้งความยึดติดจะมาแบบรวดเร็วแต่ถ้าเราอบรมสติเป็นประจำจิตจะมีความมั่นคงพอที่จะรู้ว่ากำลังตายโดยไม่ตกใจไม่หลงไม่ดิ้นรนเหมือนคนที่เตรียมตัวไว้แล้ว 2. จิตสุดท้ายจะดีงามกว่าช่วงอื่นในชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตดวงสุดท้ายสำคัญที่สุดเพราะมันเป็นตัวกำหนดทิศทางของภพต่อไปถ้าจิตตอนนั้นตั้งมั่นมีสติไม่ฟุ้งไม่กลัวจิตจะเป็นกุศลและกุศลจิตย่อมนำไปสู่ภพที่ดีงาม 3. ช่วยให้เราไม่ยึดติดไม่หวงชีวิตจนทรมานคนส่วนใหญ่ตายแบบทรมานเพราะอยากมีชีวิตมากจนเกินไปจิตจึงดิ้นรนและทุกข์แต่คนมีสติรู้เท่าทันความยึดติดจะสามารถบอกตัวเองได้ว่าทุกสิ่งต้องไปตามธรรมชาติจึงวางใจลงได้ง่ายกว่าและความตายก็จะสงบกว่ามาก 4. ทำให้ความตายเป็นเพียงปรากฏการณ์ไม่ใช่จุดจบของทุกอย่างเมื่อมีสติอย่างมั่นคงเราจะเห็นว่าร่างกายเป็นเพียงสิ่งประกอบที่ต้องแตกสลายส่วนจิตเป็นเพียงกระบวนการไหลเปลี่ยนไม่ใช่เราของเราความตายจึงไม่ใช่เราแต่เป็นความจริงของธรรมชาติเหมือนเมฆลอยมาแล้วก็ลอยไปแค่เปลี่ยนสภาวะเท่านั้นเหตุผลข้อที่ 3ทำไมคนที่ฝึกมรณสติจึงใช้ชีวิตได้ดีที่สุดคนทั่วไปคิดว่าการคิดถึงความตายคือเรื่องหดหู่แต่ในมุมของพระพุทธศาสนาผู้นึกถึงความตายทุกวันคือผู้มีชีวิตคุ้มค่าที่สุดเพราะคนที่รู้ว่าตนเองอาจตายได้ทุกเมื่อจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งไม่ทำเรื่องไร้สาระไม่จมกับอารมณ์เล็กๆไม่เก็บความโกรธไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็นกล้าทำดีในสิ่งที่ควรทำกล้าให้อภัยกล้ารักกล้าทำความดีโดยไม่รอเวลาและที่สำคัญที่สุดจะมีสติในทุกขณะเพราะรู้ว่าทุกลมหายใจเป็นของมีค่าวิธีฝึกมรณสติแบบง่ายๆใช้ได้ทุกวันคุณสามารถฝึกได้แบบไม่ต้องนั่งสมาธินานไม่ต้องทำพิธีอะไรเลยวิธีที่ 1ถามตัวเองวันละ1ครั้งถ้าต้องตายคืนนี้สิ่งที่กำลังทำอยู่นี้มีค่าไหมเพียงคำถามเดียวจะทำให้เราตื่นทันทีวิธีที่ 2ระลึกลมหายใจพร้อมวลีสั้นๆหายใจเข้าชีวิตไม่เที่ยงหายใจออกขอให้ใจตั้งมั่นทำ5 นาทีจิตจะนิ่งและเบาอย่างน่าประหลาดใจวิธีที่ 3นึกถึงคนที่จากไปแล้วบอกตัวเองว่าเขาก็ต้องไปฉันก็ต้องไปนี่คือธรรมชาติเดียวกันจิตจะอ่อนโยนและยอมรับได้ง่ายขึ้นสรุปว่าการคิดถึงความตายอย่างมีสติคือการฝึกสติชั้นสูงสติที่มั่นคงช่วยให้จิตสุดท้ายดีงามผู้มีสติจะไม่กลัวตายเพราะเห็นความจริงของธรรมชาติการมีมรณสติทำให้วันนี้ของเรามีความหมายและเต็มคุณค่าชีวิตที่ระลึกถึงความตายคือชีวิตที่ตื่นที่สุดขอให้ทุกท่านลองนำความตายมาเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ใช่ศัตรู
ให้มันเตือนเราให้มันปลุกเราให้มันทำให้เรามีสติในทุกลมหายใจเพราะเมื่อสติมั่นคงเราจะไม่กลัวความตายและเราจะใช้ชีวิตได้อย่างงดงามที่สุดขอให้ทุกท่านมีสติมีความไม่ประมาทและเดินอยู่บนเส้นทางของปัญญาไปสู่ความสงบและความหลุดพ้นในที่สุดทั่วกันครับสาธุ